แบบนี้เลยสวัสดีค่ะมาพบกับรายการลิงดาวเดียวสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้นะคะไม่ว่าจะอะไรไอรีจะรีวิวเพื่อนได้ดูได้เห็นในแบบสไตล์ของไอรีเดนค่ะและในวันนี้นะคะไอรีจะมารีวิวเสียงหัวเราะจากตัวละครดังไอรีเชื่อว่าเพื่อนและน้องๆทุกคนนะต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าไอรีเนี่ยก็มีเสียงหัวเราะในแบบของตัวเองเหมือนกันท่านเพื่อนคนไหนได้ติดตามต่อของไอรีนะก็น่าจะรู้แบบนี้เลยมาเรามาดูกันว่าคนแรกจะเป็นใครกันโอ้โหคนแรกของเรานะคะก็คือพี่แนนโนนั่นเองอันนี้เชื่อว่าต้องรู้จักเขาอย่างแน่นอนว่าเสียงของเราเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆเรามาดูกันว่าเขาหัวเราะยังไงนะคะเดี๋ยวจะลองทำนะคะขออีกรอบนึงพูดกับแกงวะเนี่ยมันทำไม่ได้อ่ะเรามาดูคนที่สองกันดีกว่าพี่โจ๊กเกอร์ของเรานั่นเองอันนี้เนี่ยเขาจะเล่นออกแนวเข้าแบบหัวเราะเกิดความรู้สึกหน่อยๆเราไปฟังกันว่าเขาหัวเราะยังไงนะคะมาโจ๊กเกอร์ของความรู้สึกจะเศร้าใช่ไหมทุกคนตาสีมันไม่เหมือนเอาแค่หน้าอีกแล้วกันโอเคทุกคนไปคนที่3เลยดีกว่านี่นะคะคุณลุงสมเล็กนั่นเองเราไปฟังกันว่าคุณลุงจะหัวเราะเสียงแบบไหนนะคะมาเสียงแบบแหบไม่ได้สิโอเคทุกคนพี่จะพยายามทำให้มันเหมือนที่สุดนะเพราะว่าแค่ลมอ่ะคนที่4เราไปดูกันว่าจะเป็นใครนะคะดีเจนุ้ยของเรานั่นเองเสียงร้องเหมือนใครจริงนะคนนี้เราไปฟังกันว่าเสียงเขาจะเป็นยังไงคะมันจะเป็นแบบว่าเหมือนติดอ่างโอ้เจ็บคอเลยอ่ะอ๋อพี่รู้แล้วมันต้องใช้ขาไปด้วยถึงเจ็บจะไปแต่ละคนไม่ได้ทั้งเสียงเลยอ่ะเราไปดูเสียงนะตัวสุดท้ายพี่กิ๊กสุวัจนีนะคะเราไปดูกันว่าพี่เขาจะเป็นยังไงโหนี่สีหน้าต้องไปหมดเลยนะหน้าเขาต้องไปด้วยอ่ะทุกคนไม่เหมือนสักเสียงเลยเดี๋ยวหน้าเขาเมื่อกี้หน้าเขาแบบโอเคก็จบไปแล้วทำ5เสียงค่ะโหเสียงแหบเลยหัวเราะไม่ได้สักเสียงเลยนะคะทุกคนแต่ถ้าสมมติว่าให้จัดลำดับความยากและง่ายนะคนที่ยากที่สุดแบบนี้ก็คือคุณลุงสมเล็กนะคะก็เป็นหัวเราะจากลมหายใจอ่ะมันยากอะสำหรับดินนะส่วนคนที่2ก็จะเป็นโจ๊กเกอร์นะคะเพราะว่าเนี้ยต้องหัวเราะยังไงที่รู้สึกว่าตัวเองเศร้าที่สุดส่วนคนที่3นะคะก็จะเป็นกิ๊กสุวัจนีนะคะอันนี้ก็หัวเราะแบบดูสะใจอ่ะส่วนคนที่4นะคะก็จะเป็นดีเจนุ้ยนั่นเองส่วนคนสุดท้ายดินว่าน่าจะง่ายที่สุดก็คือแนนโนของเรานั่นเองนะคะเพราะว่าแอบคล้ายกันเหมือนกันนะโอเคและใน EP หน้านะคะไอรีนจะมารีวิวอะไรหรือเพื่อนๆคนไหนอยากให้รีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะแล้วใครที่อยากกินขนมนะคะก็สามารถมาอุดหนุนไอรีนได้เลยตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะฝากช่องลิงเราเดี๋ยวไว้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณ